ข้อ5หากเราสามารถดูหุ้นจากพื้นฐานแต่เราเลือกเข้าด้วยสัญญาณจากเทคนิคได้ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเราเข้าด้วยสัญญาณจากเทคนิคอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเราจะไม่กล้ารันเทรนเราจะไม่กล้าถือหุ้นยาวเพราะเราไม่รู้ว่าสัญญาณเนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานดีด้วยมันจะทำให้เรากล้าที่จะถือได้ยาวนานขึ้นกล้าที่จะซื้อเพิ่มขึ้นเมื่อในจังหวะที่มันย่อตัวหากสามารถเป็นเทรดเดอร์แบบไฮบริดได้เป็นนักลงทุนไฮบริดได้ก็คือดูเป็นทั้งพื้นฐานแล้วก็มีสัญญาณจากเทคนิคเข้าด้วยได้มันจะทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ในเส้นทางสายลงทุน